นับตั้งแต่มีการค้นพบซากเรือโบราณพนมสุรินทร์เมื่อปลายปีพ.ศ. 2556 จนถึงปัจจุบันแม้ซากเรือจะยังคงฝากรักษาไว้กับแอ่งน้ำและดินโคลนแต่การศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องยังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนักวิชาการของกองโบราณคดีใต้น้ำได้วิเคราะห์แปลความและเชื่อมโยงหลักฐานประเภทต่างๆจนได้ข้อสรุปเบื้องต้นของรูปแบบเรือโบราณพนมสุรินทร์เมื่อกว่า 1,200 ปีที่ผ่านมาเรือโบราณพนมสุรินทร์มีความสำคัญในทางโบราณคดีค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าลักษณะของเรือสมัยต้นประวัติศาสตร์ที่เราค้นพบเนี่ยมีไม่มากในประเทศไทยและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบการต่อเรือที่เป็นแบบผูกเย็บของเรือพนมสุรินทร์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราพบว่านิยมอยู่ในแถบอินเดียใต้แล้วก็ทางเอเชียกลางนะครับแบบจำลองเรือโบราณพนมสุรินทร์ที่กองโบราณคดีใต้น้ำดำเนินการศึกษาร่วมกันนะครับจากเจ้าหน้าที่ทุกส่วนฝ่ายเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราได้ตอบคำถามของสาธารณชนและก็ผู้สนใจเกี่ยวกับงานโบราณคดีใต้น้ำโดยเฉพาะแหล่งเรือโบราณพนมสุรินทร์นะครับทุกท่านที่มาเยี่ยมชมก็คงอยากจะทราบว่าเมื่ออดีตเมื่อ 1,200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรือโบราณพนมสุรินทร์เมื่อสภาพสมบูรณ์ท่องแล่นอยู่ในแม่น้ำทำการค้าขายควรจะหน้าตาอย่างไรทุกอย่างที่เราเห็นระหว่างการขุดค้นเนี่ยมันดูแปลกตาไปหมดเลยนะครับไม่ได้รู้สึกเห็นแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรูปแบบของเรือที่คุ้นเคยนะครับประการแรกเลยก็คือเรือลำนี้เนี่ยมีเทคนิคการต่อหรือว่ามีวิธีการเข้าไม้เปลือกเรือหรือส่วนอื่นๆของเรือนะครับด้วยการใช้เชือกนะครับซึ่งเป็นวิธีที่นับว่าแปลกแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหาได้ยากนะครับอาจจะแต่กระดูกงูของเรือพนมสุรินทร์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แปลกก็คือพอความยาวของไม้วิ่งยาวตรงไปนะครับตรงปลายเนี่ยมันก็จะกระดกขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ตรงบริเวณด้านสันของไม้กระดูกงูเนี่ยก็จะมีการซอกร่องเหมือนซ็อกเก็ตนะครับแล้วก็ตัวไม้ทวนหัวเนี่ยเขาก็จะทำเดือยนะครับเหมือนลักษณะของเดือยที่จะเอามาสวมลงในรูหรือร่องหรือซ็อกเก็ตเนี่ยส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของซากเรือลำนี้เนี่ยก็คือคุณค่าทางโบราณคดีนะครับปัจจุบันเองเนี่ยมีการค้นพบเรือประเภทนี้เพียง2 ลำเท่านั้นเองในโลกนะครับจากหลักฐานที่พบของในเรือทั้ง2 ลำเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าเรือเนี่ยมีจุดกำเนิดที่ห่างไกลออกไปจากพื้นที่ที่มันจมอยู่สิ่งที่พิเศษสำหรับเรือพนมสุรินทร์นี้ค่ะก็คือตอร์ปิโดจาค่ะตอร์ปิโดจาเนี่ยเราไม่เคยพบเลยในประเทศไทยเนี่ยนับเป็นการค้นพบครั้งสำคัญนะคะที่เราพบตอร์ปิโดจาในแหล่งเรือจมคราวนี้การพบภาชนะดินเผาที่มาจากหลากหลายแหล่งผลิตเนี่ยมันสามารถที่จะตีความได้ว่าเรือลำนี้มาจากไหนและจะไปที่ไหนเรือลำนี้มีความเป็นไปได้ที่ว่าเคยไปมาในทุกที่ที่พบภาชนะดินเผาพวกนี้ค่ะอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือเรือลำนี้อาจจะเดินทางมาจากอ่าวเปอร์เซียหรือจากทะเลจีนใต้โดยที่เอาวัตถุที่ตัวเองทำการขนมาจากสถานีต้นกำเนิดเนี่ยมาทำการแลกเปลี่ยนในจุดที่เรียกว่าหับของการค้าในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยค่ะถึงแม้ว่าต้นกำเนิดของเรือลำนี้จะยังไม่เป็นที่แน่ชัดนักแต่หลักฐานโครงสร้างตัวเรือที่หลงเหลืออยู่ได้สะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะพิเศษของเทคนิคการต่อเรือที่นับวันจะหาได้ยากยิ่งด้วยเหตุนี้กองโบราณคดีใต้น้ำจึงเลือกที่จะศึกษาต่อยอดจากหลักฐานทางโบราณคดีไปสู่แบบจำลองเรือเสมือนจริงสำหรับรูปแบบเรือที่เราเขียนแบบออกมานะครับเราก็จะไปวัดขนาดจากกงต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ
จากหัวเรือเลยตั้งแต่หัวเรือนะยันถึงท้ายเรือนะซึ่งลักษณะของกรงที่เป็นบริเวณหัวเรือก็มีลักษณะตรงนะครับตรงหมายถึงว่าหัวเรือก็จะตั้งแล้วก็แคบเข้าในส่วนกลางลำก็จะโค้งมากหน่อยนะเราก็จะไล่เคิร์ฟจากหัวเรือถึงกลางลำท้ายเรือก็เช่นเดียวกันก็กรงก็ลักษณะตรงเพราะนั้นรูปแบบที่เรือที่วาดออกมาก็จะหัวเรียวนะครับตรงกลางปล่องแล้วก็ท้ายเรียวนะครับอันนี้เป็นกรงที่23นะครับซึ่งเป็นกรงที่อยู่บริเวณกลางลำพอดีซึ่งเป็นกรงที่กว้างที่สุดนะแต่ว่าลักษณะของกรงก็คือมีการแตกหักเพราะนั้นในการวาดเราก็จะปรับกรงตัวเนี้ยนะให้มันขึ้นเป็นลักษณะตัวเรือนะเราก็จะได้ความกว้างสุดของเรือบริเวณกลางลำขั้นตอนต่อไปก็คือการเขียนแบบเรือนะครับ เริ่มจากการร่างก็จะใช้มาตราส่วนประมาณ1:100นะซึ่งมันจะเล็กมากพอเราเขียนแบบออกมาปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการขยายแบบเรือซึ่งเราจะเอามาทำโมเดลเนี่ยเราก็จะใช้สเกล1:25ก็คือทำโมเดล1 เซนเนี่ยเท่ากับของจริง25 เซนหลังจากที่ได้รับข้อมูลมาแล้วก็เริ่มแสวงหาวัสดุเพื่อที่จะใช้ในการขึ้นรูปเรือเราได้ไปหาไม้ได้ไม้เป็นไม้ขนุนเป็นไม้ขนุนป่าเอามาขึ้นเป็นกระดูกงูเรือก่อนนะครับแล้วก็เป็นทวนหัวกับทวนท้ายส่วนไม้เปลือกเรือเป็นไม้จำปาซึ่งมันจะมีเนื้อค่อนข้างอ่อนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปเวลาเย็บมันก็จะไม่แตกง่ายส่วนกรงเรือเราใช้เป็นไม้สักการเย็บเรืออันเนี้ยเราถอดแบบมาจากของจริงคือเราเอาของจริงขึ้นมาแล้วมาถอดแบบว่าเขาเย็บลักษณะแบบไหนแล้วก็ขึ้นอันไหนก่อนอันไหนหลังแล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้ในการเย็บจริงเราสันนิษฐานว่าวิธีการเย็บของเขาเนี่ยเขาจะใช้คน2 คนในการเย็บคือคนหนึ่งจะอยู่ภายในอีกคนหนึ่งจะอยู่ภายนอกแล้วก็เย็บสวนกันขึ้นมาแต่ของโมเดลก็เป็นลักษณะการเย็บเหมือนเย็บผ้าแล้วก็ลวดลายลักษณะการเย็บก็จะเรียนแบบของจริงมากที่สุดนะครับส่วนที่ได้จากการทำโมเดลลำนี้ก็คือการเรียนรู้ของรูปแบบรูปลักษณ์ของเรือมันก็จะได้รับความรู้ว่ามันจะมีขั้นตอนในการเย็บยังไงขั้นตอนในการขึ้นรูปไม้เปลือกเรือขึ้นรูปกรงแล้วมีการวิธีการต่อไม้ของเปลือกเรือแต่ละส่วนในการต่อก็จะแตกต่างกันมองไปถึงในอดีตที่เขาต่อเรือลำนี้มาก็เห็นว่าเป็นภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อนที่มีความมุมานะมีความรู้ในการต่อเรือนี้อย่างยิ่งซึ่งส่งผลให้เรือสามารถใช้งานได้จนเรามาค้นพบหลังจากนั้นมาก็ระยะเวลาเป็น1,000 ปีการจำลองเรือโบราณพนมสุรินทร์เป็นส่วนหนึ่งของการผลิตองค์ความรู้ผ่านการทดลองทางโบราณคดีเพื่อให้สามารถเข้าใจวัฒนธรรมการต่อเรือเย็บโบราณได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นซึ่งนอกจากความรู้ที่ได้จากการทดลองในครั้งนี้แล้วเรือจำลองพนมสุรินทร์จะช่วยตอบข้อสงสัยของสาธารณชนและผู้ที่สนใจถึงรูปร่างหน้าตาของเรือเดินทะเลเมื่อกว่า 1,200 ปีที่แล้วได้เป็นอย่างดีกองโบราณคดีใต้น้ำยังคงดำเนินการศึกษาวิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับเรือโบราณพนมสุรินทร์อย่างต่อเนื่องในทุกมิติและหนึ่งในความท้าทายอย่างยิ่งก็คือแนวทางในการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งเรือโบราณพนมสุรินทร์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่คงคุณค่าและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับสังคมในอนาคตต่อไป